แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนนี้ไม่ต้องพูดถึงครับผมจะเข้ามาทางด้านหลังบ้านนี้ก่อนครับเหมือนบ้านแม่นาคจริงๆครับผมนึกถึงสมัยดูหนังแม่นาคพระโขนงครับที่พื้นยกสูงครับเวลาอะไรนะครับผมพูดตัวนี้คือแขนผมนี่เห็นไหมครับแขนผมเป็นตุ่มลุกเลยนะครับโอ้โหนึกถึงหนังเรื่องบ้านแม่นาคพระโขนงครับที่ทำมะนาวร่วงลงพื้นแต่ว่าแม่นาคได้ยื่นแขนลงมาหยิบมะนาวตรงจุดนี้น่าจะเป็นเรือนครัวครับโอ้โหเฮ้ยเมื่อกี้นี่ผมเหมือนได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินบริเวณกลางห้องนี้ครับเราก็ไม่ถือวิสาสะที่ไปขึ้นบ้านของเขานะครับผมจะว่าไปแล้วตุ่มนี้ก็นึกถึงตอนพ่อมากนะครับหลังจากที่รู้ว่าแม่นาคเป็นผีพ่อมากได้เจาะรูตุ่มแบบนี้ครับเพื่อจะให้รั่วเหมือนกำลังฉี่ครับขออภัยเจ้าที่เจ้าทางนะครับนี่ครับตรงกระจกตัวนี้เป็นรูโบครับไม่รู้ว่าใครมาทุบฝั่งนี้ก็รางน้ำครับรางน้ำก็ปล่อยให้ขาดให้ขาดนี่คือของใช้นะครับผมจะซูมกล้องเข้าไปนะครับนี่คือเรือนครัวของใช้ภายในบ้านเหมือนมีการวางไว้เฉยๆแต่ว่าไม่มีคนอยู่มีเตามีตู้เก่าๆมีตู้เก่าๆนี่ครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมตรงครัวนี่เขาห้อยอะไรไว้แต่ไม่มีสิ่งของแล้วนะครับแล้วก็มีเลื่อยเก่าๆครับสมัยโบราณมีเลื่อยโอ้นี่ใหญ่แมลงมุมขออภัยด้วยนะครับผมถ้าลูกมาทำอะไรผิดพลาดประการใดไม่ได้ลบหลู่ครับเพียงแต่มาถ่ายทำเพื่อให้เป็นวิทยาทานครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยวันนี้ผมได้เดินทางผ่านมาในบริเวณจุดนี้นะครับแล้วก็เห็นมีป่ารกครึ้มเต็มไปหมดครับแต่ที่แปลกใจก็คือว่ามีบ้านร้างอยู่ในบริเวณจุดนี้ครับเป็นสภาพบ้านหลังใหญ่เป็นบ้านไม้พื้นยกสูงปลูกอยู่ในป่าบริเวณนี้ครับมีอยู่หลังเดียวโดดๆครับผมสภาพถ้านึกไปตอนนั้นก็นึกถึงบ้านแม่นาคพระโขนงครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพโดยรอบกันครับสภาพป่าโดยรอบครับก็มีปลูกอยู่ในเนื้อที่กว้างพอสมควรครับก็ขออภัยนะครับเจ้าของสถานที่เจ้าที่เจ้าทางนะครับลูกไม่ได้มาลบหลู่สถานที่เพียงแต่มาขออนุญาตใช้สถานที่ในการถ่ายทำอันนี้คือสภาพด้านข้างของบ้านครับผมไม่ทราบว่าเหมือนกันว่าเขาเอาไว้ทำอะไรครับอันนี้อาจจะเป็นพวกเผาถ่านโดยรอบครับถ้าเป็นกลางคืนนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมด้านในมีก็มีอีกครับเป็นหลังเล็กๆไปเรื่อยๆนี่มีหลังเล็กอีกครับด้านในแต่หลังใหญ่ก็คือ
หลังด้านหน้านี่ครับโอ้โหมีต้นไม้แต่ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับผมอันนี้อีกหลังหนึ่งถ่ายยาวๆไปนะครับมีจอมปลวกภายในบริเวณบ้านแห่งนี้ครับนี่ขนาดตอนกลางวันนะครับผมยังรู้สึกว่าวอกเวงขนาดนี้ครับแต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนนี้ไม่ต้องพูดถึงครับผมจะเข้ามาทางด้านหลังบ้านนี้ก่อนครับเป็นตุ่มครับเหมือนบ้านแม่นาคจริงๆครับผมนึกถึงสมัยดูหนังแม่นาคพระโขนงครับที่พื้นยกสูงครับเวลาอะไรนะครับผมพูดตัวนี้คือแขนผมนี่เห็นไหมครับแขนผมเป็นตุ่มลุกเลยนะครับโอ้โหนึกถึงหนังเรื่องบ้านแม่นาคพระโขนงครับที่ทำมะนาวร่วงลงพื้นแต่ว่าแม่นาคได้ยื่นแขนลงมาหยิบมะนาวขออนุญาตนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาต้องปล่อยทิ้งร้างบ้านหลังนี้ไว้นะครับผมจะไม่ขึ้นไปบ้านนะครับเป็นการถือวิสาสะผมไม่ได้มาทำร้ายสิ่งของนะครับให้ทุกสิ่งทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมตรงจุดนี้น่าจะเป็นเรือนครัวครับโอ้โหเฮ้ยเมื่อกี้นี่ผมเหมือนได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินบริเวณกลางห้องนี้ครับโอ้โหนี่ครับไม้ทั้งหลังน่าจะปลูกมาร่วมหลายปีครับนี่ก็เป็นบันไดทางขึ้นเขาปิดตายไว้เลยครับนี่ปิดไม่ให้คนขึ้นครับเราก็ไม่ถือวิสาสะที่ไปขึ้นบ้านของเขานะครับผมจะว่าไปแล้วตุ่มนี่ก็นึกถึงตอนพ่อมากนะครับหลังจากที่รู้ว่าแม่นาคเป็นผีพ่อมากได้เจาะรูตุ่มแบบนี้ครับเพื่อจะให้รั่วเหมือนกำลังฉี่ครับขออภัยเจ้าที่เจ้าทางนะครับน่ากลัวมากนะครับผมว่าถ้าเป็นกลางคืนนี้ถ้าอยู่คนเดียวนี่มีการไข้หัวโกรนครับมาบริเวณด้านฝั่งด้านนี้อีกทีหนึ่งครับน่าจะปล่อยทิ้งไว้หลายปีหรือไม่ผมก็ไม่แน่ใจเหตุผลนะครับว่าอาจจะเป็นหนึ่งปู่ย่าตายายได้เสียชีวิตแล้วก็ลูกหลานได้ไปทำงานที่ต่างจังหวัดความเป็นไปได้น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับก็เลยต้องแต่ว่าตรงกระจกตรงนี้เป็นรูโบครับนี่ครับตรงกระจกตัวนี้เป็นรูโบครับไม่รู้ว่าใครมาทุบตอนกลางคืนนี่คาดว่า
ยุงจะเยอะพอสมควรครับ เนื่องจากว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าครับอันนี้น่าจะเป็นไว้สำหรับควายสะพายควายนี่ครับของเก่าๆแก่ๆฝั่งนี้ก็รางน้ำครับรางน้ำก็ปล่อยให้ขาดนี่ครับรางน้ำปล่อยให้ขาดนี่คือของใช้นะครับผมจะซูมกล้องเข้าไปนะครับนี่คือเรือนครัวของใช้ภายในบ้านเหมือนมีการวางไว้เฉยๆแต่ว่าไม่มีคนอยู่มีเตามีตู้เก่าๆนี่ครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมตรงครัวนี่เขาห้อยอะไรไว้แต่ไม่มีสิ่งของแล้วนะครับแล้วก็มีเลื่อยเก่าๆครับสมัยโบราณนี่เลื่อยโอ้นี่ใหญ่แมลงมุมขออภัยด้วยนะครับผมถ้าลูกมาทำอะไรผิดพลาดประการใดไม่ได้ลบหลู่ครับเพียงแต่มาถ่ายทำเพื่อให้เป็นวิทยาทานครับเดี๋ยวผมจะพาสำรวจด้านข้างอีกรอบครับผมเหยียบไปนิดทีไรก็ตกใจตัวเองครับแนวบ้านแนวป่าแต่ที่จะมีพวกนี้แหละครับที่เป็นหลังเล็กๆนี่ครับเสาผุล้มไปตามกาลเวลานะครับเนื่องจากว่าไม่ได้มีผู้คนอยู่อาศัยไม่แน่ใจว่าเขาทำไว้สำหรับเผาถ่านหรืออะไรกันแน่ครับอีกจุดอยู่ตรงนั้นน่าจะเป็นโรงสูบน้ำครับบ่อน้ำนี่จะทำให้รู้สึกว่าน้ำในนี้บ่าเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นฝนตกทั้งวันลอยน้ำไหลครับนี่คือบ่อน้ำที่เขาสูบเอาไว้ใช้ภายในบ้านครับมันก็จะแฉะนี่ครับผมปิดไว้โอ้น้ำเยอะเลยครับด้านหลังนี่เป็นคลองน้ำไหลครับผมเห็นไหมครับหลังกว้างใหญ่มีหลายหลังพอสมควรหลังเล็กๆ 4-5 หลังแต่หลังใหญ่ก็อยู่หน้าบ้านอย่างเดียวนะครับยังไงก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณฝากกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังแรงใจนะครับที่สนับสนุนกันเลยมานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพียงแค่นี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมฝากกดติดตาม EP ครั้งต่อไปครับผมสวัสดีครับ